จะไปเที่ยวพัทยานะคะกับทริป3 วัน 2 คืนนะคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการจิโน่จินี่ชาแนลค่ะก็มาเปิดคลิปบนรถอีกแล้วเพราะว่าเราเที่ยวเก่งไม่ไหวนะคะนี่ก็กำลังจะไปเที่ยวพัทยานะคะกับทริป3 วัน 2 คืนนะคะซึ่งรอบนี้บอกเลยว่าไม่ได้ไปกับสาว2 คนซุยนะคะ เห็นมา2 คนแบบนี้จริงๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมีชาวคณะคุณอนุรักษ์นะคะขอเล่านิดนึงแล้วกันสั้นๆเนาะจริงๆพี่เขาไม่ได้ชื่ออนุรักษ์นะคะเขาชื่อคุณอนุรัตน์น้อยแก้วนะคะคณะคุณอนุรักษ์ก็คือเกิดขึ้นตอนที่แบบว่าเหมือนนางส่งคอนโทรลรถตู้ป่ะพี่แล้วก็เหมือนแบบคนขับรถตู้น่าจะพิมพ์มาว่าวันที่เท่าไหร่นะ21ที่22เที่ยงคณะชาวคณะคุณอนุรักษ์ ก็เป็นที่มาขอแซวนิดนึงนะคะส่วนพี่อนุรัตน์นะคะหรือว่าพี่โน้ตเนี่ยก็เคยมาโผล่กับเรานะคะในคลิปแม่กำปองแม่กำใจนะคะที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจสอนดนตรีของนางไว้ให้นะคะในขณะที่เราเอาชื่อนางมาพาดพิงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันทริปนะคะ3 วัน 2 คืนที่พัทยารอบนี้จะสนุกสนานแค่ไหนกับชาวคณะคุณอนุรักษ์จ้าเจอกันแล้วตอนนี้ก็อยู่บนรถนะคะที่แบบโยงมากเพราะว่านั่งถ่ายสุดเลยนะคะอยู่บนรถตู้แล้วก็อยู่กับชาวคณะคุณอนุรักษ์ค่ะขอหน้าคุณอนุรักษ์หน่อยค่ะอันนี้คุณอนุรักษ์นะคะปัจจุบันเป็นครูสอนดนตรีอยู่ที่ปรานบุรีค่ะข้างๆก็คือพี่มานะคะจะแปะIGทุกคนไว้ให้ในนี้ก็คือจะมีห้องนั่งเล่นนะคะโทนแบบอลังการแป๊บหนึ่งนะมีคนมาแอบไปเปิดประตูก่อนหรูมากแม่มีแม้กระทั่งลิฟต์ขนอาหารอันนี้ใช่ลิฟต์ปะลิฟต์ขนอาหารทุกคนแล้วก็อยากให้ดูวิวมากจะเป็นวิวภูเขานะคะมองออกไปก็จะเจอแบบวิลล่าอื่นๆนะคะมีสระว่ายน้ำทุกคนแบบและบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะคะกำลังจะไปคาเฟ่ชื่ออะไรนะพี่แนนเคปบีชนะคะซึ่งอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะทุกคนเพราะว่าด้านหลังก็มี F4 นะคะอันนี้ก็คือไม่ยังไงเราต้องบอกชื่ออะไรนะเต้าหมิงซื่อแล้วหนึ่งสภาพสโลงมากนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเรือด้วยลืมเล่าวันนี้เราจะไปลงเรือยอชต์ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าวันนี้จะแบบว่าสนุกสนานขนาดไหนกับเดย์2จ้าเราก็อยู่ที่ร้านเคฟแล้วนะคะเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในกันเราไปอยู่ที่มารีนายอชต์คลับนะคะไปลงเรือกันนะคะวันนี้กับอีก13ชีวิต
อากาศวันนี้ก็คือค่อนข้างเย็นนะคะ เย็นจนจะไหม้แล้วไปขึ้นเรือกันเราก็อยู่บริเวณที่เขาเรียกว่าเกาะเป็ดนะคะ ตอนนี้เรือก็คือจอดนะคะทอดสมอนิ่งๆให้เราแบบว่ากระโดดน้ำเล่นมีสไลเดอร์อยู่ทางด้านนู้นนะคะแล้วก็หลายๆคนก็จะออกมาถ่ายรูปสวยๆกันมีบานาน่าโบ๊ทนะคะแล้วก็มีกิจกรรมตกปลาด้วยที่ด้านหลังมีบ่อนะคะซึ่งเราก็จะไม่ไปเล่นนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันนั้นของเรือเราก็เลยลงน้ำไม่ได้นั่นเองนะคะสวยมากแรงขนาดนี้ไม่กลัวดำเหรอก็ไม่กลัวเท่าไหร่เพราะเรามีตัวช่วยดีขออนุญาตทายอินนิดนึงนะคะช่วงนี้จินก็จะดูแลผิวตัวเองตลอดนะคะด้วยของตัวนี้เลยนี่กอรี่คอลลาเจนแล้วก็มะเขือเทศวิซีนะคะซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของคุณเชอรี่นะคะเจ้าของ Channel เชอรี่ชูซึ่งเขาก็จะออกผลิตภัณฑ์มา2ตัวเป็นอาหารผิวนะคะนั่นก็คือคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะซึ่งเป็นคอลลาเจนเพียวๆเลยนะไม่มีอย่างอื่นผสมเพราะฉะนั้นเนี่ยกินได้ไม่ต้องกลัวแพ้เลยนะคะแล้วก็มีโทเมโตวิตามินซีซึ่งใน1แคปซูลเทียบเท่ากับการกินมะเขือเทศถึง34ผลเพราะฉะนั้นจินบอกเลยว่ามี2ตัวนี้แล้วก็กันแดดดีๆหน่อยนะคะก็ทาแดดได้เลยจบปิ้งเป๊ะปังไปขอตัวไปเที่ยวถ่ายรูปต่อก่อนแล้วนะคะตอนนี้บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินที่นอนกินน่ะ มันไม่ได้นะคะคุณใหญ่ปะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับทริปพัทยานะคะของจิโนจินนี่และชาวคณะนะคะต้องขอบคุณนะคะคุณพี่จืดและเพื่อนๆที่พาจินมาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะสำหรับที่พักแล้วก็เรือสนุกของเราด้วยนะคะอย่าลืมไปติดตามผลงานนะคะของคุณแม่มาดามไอซ์มาตินี่ได้ที่ช่องไหนนะคะไอซ์มาตินี่ค่ะสภาพนักว่ายน้ำบ๊ายบายตอนนี้นะคะจินก็กำลังเดินทางกลับจากเกาะเป็ดแล้วนะคะด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์ตกแบบนี้นะคะก็กำลังจะกลับไปที่ท่าเรือพัทยานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนกับทริปนะคะพัทยาแล้วก็เรือยอชต์นะคะครั้งที่2ของจินนะคะซึ่งครั้งแรกไปกับแบรนด์นะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็มากันแบบส่วนตัวเป็นครั้งแรกเลยนะคะก็สนุกมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากให้จินพาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี้ที่ไหนอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะจินและชาแนลจินโนจินนี่ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จินด้วยนะคะไปแล้วนะ